สวัสดีค่ะ โอ้แว่นสะท้อนโอเคสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาสู่ EP 3นะคะ Suffer Series นะคะ ครั้งนี้จะเป็นแบบมหากาพย์การโดนแกล้งในแดนผู้ดีนะคะ โดยพี่เหมยเหมยอืโอเค เดี๋ยวขอเบิกตัวพี่เหมยเลยดีกว่าฟรึบพี่เหมยอยู่ไหมคะเออยู่ค่ะ เย้ เย้โอเคอ่ะฝากพี่เหมยเหมยแนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะเหมยนะคะ ก็ชื่อไรตากับโคค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่3สาขาสื่อสารองค์กร คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ โอ้โฮปีที่3อยู่ปีที่3แล้วอย่างงี้คือแบบงั้นเกริ่นนิดหนึ่งว่าแล้วพี่เหมยไปมีประสบการณ์กับการ suffer ช่วงไหนตอนไหนคะเนี่ยอันนั้นช่วงประมาณไฮสคูลเลยค่ะ ประมาณอายุ17ปีสุดท้ายของการเรียนค่ะอ๋ออุ๊ยไปตั้งแต่ไฮสคูลเป็นยุคบุกเบิกเปล่าเนี่ยเก๋จังโอไม่ใช่เคค่ะ เดี๋ยวก่อนจะชวนมาแบบเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรามาแบบทำความรู้จักกันเร็วๆคร่าวๆก่อนโดยที่เดี๋ยวเราจะไปช่วงถามเร็วตอบเร็วดีกว่าเอ๊ยอุ๊ยถามเร็วตอบเร็วปึ๊บโอเคเดี๋ยวมาช้าไปนิดหนึ่งเดี๋ยวนะช่วงถามเร็วตอบเร็วจะเป็นแบบ1นาทีที่เราจะจับเวลาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเป็นการแบบจะมีคำถามขึ้นมาแล้วก็ให้เหมยแบบถามปุ๊บตอบปั๊บโอเคค่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราจับเวลาให้ไปค่ะอันคุลานโปรณยังหยุดดเที่ยงคืนแมคโดนัลด์ได้ไหม ได้กินบ่อยสุดได้แล้ว ได้ไปโรงหนังก่อนไหมพี่โรงหนังโอเคโรงหนังต่อค่ะไม่พกอะไรไปไหนหูฟังไม่ได้หูฟังโอเคจบแล้วเรียนต่อเลยหรือทำงานก่อน ทำงานก่อนค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชวนคุยเพราะฉะนั้นทำงานก่อน1-10ให้โอ้โฮให้คะแนนอาหารอังกฤษเท่าไร 7.5แล้วกัน อุ๊ยให้เยอะจังโอเคเราให้5พอไม่สนเงินเดือนงานในฝันคืออะไรอยากเป็น Au Pair ค่ะอุ๊ยโอเคโอ้โฮต่อ London Eye กับ Big Ben London Eye London Eye เทศกาลที่ชอบที่สุดคริสต์มาสค่ะไปค่ะนอนกับเที่ยวในวันหยุดนอนค่ะ ชีวิตเราต้องนอน หมดเวลาปิดด้วยคำถามสุดท้ายเมื่อกี้นิดหนึ่งอะไรนะถ้าอะไรวะถ้าไม่ทำอะไรถือว่าไม่ถึงอังกฤษ อืมไม่กิน Fish and Chips โอ้ยเกือบแล้วเกือบไม่ถึงอังกฤษแล้วคือเกือบไม่ได้กินแล้วอะกินได้กินเพราะว่าพ่อแม่มาแล้วก็แบบพ่อแม่อืก็แบบว่ามต้องกิน Fish and Chips สิเราก็เลยโอเคได้ก็เลยได้กิน Fish and Chips ไม่งั้นก็คือไม่ถึงอังกฤษแล้วนะไม่สามารถบตอนแรกก็อกได้ว่า เกือบไม่ได้กินเหมือนกัน อ้าวแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ถึงอังกฤษใช่ไหมก็เลยแบบใต้องกินช่นิดหนึ่งๆสักหน่อย 7.5นี่คือคะแนน Fish and Chips หรือเปล่าเมื่อกี้ ใช่ โอเคได้งั้นโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงที่เป็นแบบประสบการณ์ suffer เลยดีกว่า อุ๊ยมีคนบอกว่าไลฟ์กระตุกไหมคะ หมายถึงว่าไลฟ์กระตุกไหมคะ คือคือเป็นคำถามหรือว่าเป็นการบอกเล่านะคะ ทุกคนมีใครที่ดูอยู่ โอเคดีไหมคะ ไลฟ์กระตุกไหมคะ เดี๋ยวจะได้ลองดูว่าจะแบบยังไงได้บ้าง เดี๋ยวฝากแบบพิมพ์มาบอกนิดนึงนะคะว่าแบบกระตุกไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ลองเช็คด้วยว่ากระตุกหรือเปล่าโอเคงั้นในระหว่างนี้นะคะ เพื่อเป็นเป็นคำถามขอโทษเป็นคำถามไลฟ์กระตุกไหมคะไม่กระตุกไม่กระตุกกระตุกไหมเหมยไม่ค่ะไม่ ไม่กระตุกโอเคไม่กระตุกค่ะโอเคงั้นเราไปต่อเราจะมาสู่ช่วงของ suffer บ้างประสบการณ์ suffer ที่แบบความโดนแกล้งอะไรมันแบบไหนมันยังไงไหนเล่าหน่อยสิเรื่องราวมันก็คือว่าตอนนั้นเราอายุ17เนาะก็เหมือนกับว่าลองสมัครดูอย่างน้อยก็แบบมันก็เป็นโอกาสที่เขาเปิดโอกาสให้เราอะค่ะได้ลองชิงทุนเพื่อแบบไปเรียนคอร์สเรียนภาษาสั้นๆที่ประเทศอังกฤษแล้วก็
เหมือนกับว่าได้ไปทัศนศึกษาที่อังกฤษด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่นั่นก็คือจุดเริ่มต้นครั้งนั้นแล้วก็จะพัดจะผูยังไงก็ไม่รู้เขาก็เลือกเราไปเป็นคนหนึ่งที่ได้มีสิทธิ์ไปเข้าร่วมในการทัศนศึกษาแล้วก็เรียนภาษาในครั้งนั้นค่ะอย่างนี้คือแสดงว่าได้ไปฟรีเหรอก็ไม่เชิงว่าฟรี100%ก็มีที่ต้องเสียค่าจัดการอะไรทั่วไปด้วยแล้วก็ส่วนค่าเรียนแล้วก็ค่าที่พักทางเอเจนซี่จะเป็นคนดูแลให้อ๋ค่ะอแต่ฟังดูไม่เห็นซัฟเฟอร์เลยเหมยซัฟเฟอร์อะไรอ่ะคือเส้นทางมันแลดูเหมือนแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบตอนแบบที่เหมื เมื่อนกับว่า อกี้พูดมาไงเมื่อกี้พูดมาก็แบบก็ได้ทุนแล้วก็แบบอย่างเงี้ยได้แล้วมั ทุ น น ซัฟ ได้ เฟอ อะไร ร์ต แบ รง บ ไหน นี้ใช่ไหมมัน มัน ซัฟเฟอร์ตรงไหนอะ ตอนที่เรายังไม่ได้ไปเหยียบอะมันยังไม่มีความซัฟเฟอร์แต่พอเราไปถึงแล้วอะเราถึงรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วทำให้เรารู้สึกว่าซัฟเฟอร์ข้างในใจเราอะไรเงี้ยค่ะไหนแชร์หน่อยเอางี้เพื่อความแบบว่าเหมือนจริงๆแล้วเราเกริ่นก่อนว่าเราอะอยากให้คนรู้ประสบการณ์หมายถึงว่าแค่อยากให้คนรู้ว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นแล้วต้องระวังแต่ว่าไม่ได้อยากจะแบบว่าไม่ได้อยากจะไปชี้มือว่าใครเนาะเพราะฉะนั้นก็พูดเป็นเรื่องราวรวมๆก็ได้อืมก็เรื่องราวของเรามันเหมือนกับว่าการเรียนภาษาตอนแรกก็เรียนไปอย่างแบบว่าไม่มีอะไรติดขัดแหละแต่พอมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเนี่ยค่ะก็จะเข้ามาคุยว่าเนี่ยเอเจนซี่ยูจะมีปัญหาเรื่องยังจ่ายค่าเรียนให้เราไม่ครบนะซึ่งเราเป็นผู้เรียนน่ะค่ะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียดมากเท่าไรเนาะแล้วก็จะมีแบบเรื่องที่แบบวันเกือบจะสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องเดินทางกลับอะค่ะเขามาบอกว่าจ่ายเงินค่าที่พักให้ถึงแค่วันเสาร์เท่ากับว่าวันอาทิตย์ก็คือแบบว่าเขาไม่ได้จ่ายยังจ่ายไม่ถึงตรงช่วงนั้นซึ่งเป็นวันอาทิตย์อะค่ะคือวันที่เราต้องเดินทางกลับแล้วเขาต้องดูแลเราคือที่นู่นน่ะค่ะเขาจะคิดเหมือนกับว่าค่าที่พักอะค่ะเป็นคืนอย่างเช่นคืนวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจ่ายให้แค่ถึงคืนวันศุกร์มันก็เลยทำให้เราเจอปัญหากับ host ตรงที่ว่าเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนอกจากที่ว่าเราให้เอเจนซีเขาจัดการเรื่องทั้งหมดให้เราเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องที่พักเรื่อง host หรือว่าใดๆก็ตามแต่ว่าสิ่งที่เรามาเจอก็คือมันมีปัญหาที่เราต้องมาเจอก็คือเรื่องเงินเป็นหลักเลยแล้วก็แบบว่าเราไม่รู้จะ handle ยังไงเอเจนซีก็ติดต่อได้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีโทรหาเอเจนซีที่ต่างประเทศก็เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยว่างรับอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบไปทางไทยก็เราก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนตอบเราได้ทันทีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เรา suffer จากการที่ไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นในช่วงสุดท้ายแทนที่แบบว่ามันจะแบบไปได้ด้วยหนดีกหน่วย 100%อะไรอย่างเงี้ยใช่มันมาแบบพลิกแต่แสดงว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันแบบว่าไม่ได้มีปัญหาคือจริงๆเขาก็ทำทุกอย่างเรียบร้อยแต่มันแค่มาแบบปิดจบวันสุดท้ายที่ก็ใไม่รู้ว่าช่อะไรใช่ไหมๆใช่อืมแล้วอันนี้คือแบบทั้งหมดของการแกงหม้อใหญ่แล้วเปล่าหรือว่ามันมีๆมันทั้มันมีใหญ่งหมดแบบ กว่านี้จริงๆก็รู้สึกว่ามันก็เกือบจะทั้งหมดแล้วแต่มันจะเป็นเรื่องของ detail ที่มันจะแบบว่าโอ๊ยเจ็บใจมากอะไรอย่างเงี้ยเสียมากเล่ากว่าได้พอเล่าได้ไหมคือของเราอะมันเจอเคสที่ว่าอย่างที่เราบอกเนาะว่าค่าที่พักอะเขาจ่ายให้ถึงแค่แบบวันศุกร์ซึ่งเราจะต้องเดินทางกลับวันอาทิตย์เขาไม่ได้จ่ายให้จนถึงคืนวันเสาร์เพราะฉะนั้นน่ะค่ะเราก็เหมือนกับว่าเอาแล้วโรงเรียนมาบอกเราในวันที่เราใกล้จะเดินทางแล้วก็โรงเรียนก็ปิดวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าเราต้องไปเจรจากับ host เองสิ่งที่เราเจอก็คือเหมือนกับว่า host แบบว่าถ้ายูไม่จ่ายเงินเราอะก็คือยูต้องออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็รู้สึกว่าเราจ่ายเงินได้แต่เรารู้สึกว่าคำพูดทำไมมันรุนแรงจังแล้วก็เลยเหมือนกับว่าก็เขาก็คงทำกันเป็นธุรกิจเนาะว่าแบบการที่เขาจะต้องดูแลใครสักคนเข้ามาในบ้านเขาเขาก็ต้องได้รับเงินหรือผลตอบแทนที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืม แล้วอย่างนี้ตอนจบมันถูกแก้ไขไปได้ยังไงบ้างอะถ้าตอนจบรู้สึกเหมือนกับว่าทางเราอะค่ะก็คือส่งข้อความไปบอกแล้วก็โทรไปบอกเอเจนซีของเราเนาะว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็อือฮึให้เอเจนซีอะค่ะเขาไปดีลกับทางโรงเรียนว่าทางเรียนจะชี้แจงอะไรยังไงให้กับทางโฮสต์ของเราแล้วก็พูดคุยกันแบบไหนอะค่ะก็คือเราก็ให้เขาได้คุยกันระหว่าง3ฝ่ายเนาะหลังจากนั้นก็คือปัญหาก็คลี่คลายก็คือเราก็ได้อยู่จนถึงวันที่เราเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะอื
โอเค ใช่ อ๋อ ก็คือ แต่อย่างน้อยๆ เขาก็ยังแบบว่าช่วยรับผิดชอบนู่นนี่ใช่ นั่นใช่ไหม? ๆ ใช่ อืม อ๋อ แต่มันก็คือแบบมันก็ต้องมีการไฟต์ มีการอะไรแบบนี้เปล่า? ใช่ ๆ ๆ เราก็รู้สึกว่าแบบ คือมันเป็นความรู้สึกเนาะ แบบเวลาเราเจอคำพูดที่ เราน่าจะเป็นคำพูดที่เขาพูดแบบตรง ๆ ไม่เหมือนกับคนทางบ้านเรา เขาจะแบบพยายามรักษาน้ำใจ พยายามพูดอ้อม ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไงดีอะ เจอแบบนี้เราจะจัดการยังไงดี ด้วยความที่แบบเป็นเด็กอายุ 17 แล้วก็ไปอยู่ในต่างเออ แดน แล้เวดก็็กคือ มาก อืม มันแบบ แล้วก็แบบคนที่ไปด้วยกันก็คืออยู่คนละบ้านกัน เงี้ย ไม่ได้แบบอยู่ใกล้กันน่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เราจะทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็คือแบบ ต้องตั้งสติแล้วบอกตัวเองว่า ที่พึ่งของเราตอนนั้นก็คือเอเจนซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่สุดท้ายอืก็ม ผ่านไปด้วยดีค่ะ แล้วเอเจนซีเขารับผิดชอบอะไรบ้างไหม? หมายถึงว่าในมูดที่แบบ เขาทำผิดพลาดไปใน 1 วันอันนั้นน่ะ 1 คืนอันนั้นน่ะ คือเราก็รู้สึกว่า เขาก็แค่เหมือนแบบพูดขอโทษเรา อะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบ ไม่ได้แบบตั้งใจที่จะให้เกิดแบบนั้น มันอาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดอะไร เขาก็พยายามพูดกับเรา แต่มันแบบเรื่องของความรู้สึกที่เราเสียไป อย่างเงี้ยค่ะ มันเอาคืนมาไม่ได้อยู่แล้วในความรู้สึกที่เราแบบว่าคาดหวังว่า มันจะดี มันจะแฮปปี แต่เหมือนแบบมันมาโดนทำลายฟีลลิงตรงนั้นไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกให้เขาไม่เต็ม 100 ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเขาช่วยรับผิดชอบอยู่เปล่า? หมายถึงว่าใช่ ในการ เทกแอกชัน ของเขาอะ เหมยรู้สึกว่าแบบ หมายถึงเรารู้สึกว่า สมมุติในส่วนที่ ถ้าแยกกันคือ ในส่วนที่เขาทำพลาดก็ส่วนหนึ่ง แล้วอืรับผิดม ชอบความผิดพลาดเขาอะ เขาทำเต็มที่ไหม? เราก็รู้สึกเหมือนเขาก็แก้ปัญหาตามหน้างานที่มันเกิดขึ้นเลยค่ะ อืม ด้วยอืความรู้สึกม ว่าแบบ เรารู้สึกว่าเขาควรมีความเป็น โพรเฟสชันนัล มากกว่านี้ เราเป็นคนที่มาเรียนน่ะค่ะ เราเป็นคนที่ใช้บริการ แม้ว่าจะมาด้วยทุนหรือจากเงินของเขาก็ตามอะค่ะ อย่างน้อยเขาก็ควรที่จะแบบว่า ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่มีเรื่องอะไรที่เราต้องมานั่งวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ๆ สำหรับคนที่ไปเรียนต่างประเทศเนาะ เพราะว่าไหนจะแบบ ตอนนั้นก็คือพกแค่บัตรเครดิตไปแค่ใบเดียว แล้วการที่จะกดเงินที่นู่นด้วยบัตรเครดิต ก็คือมันค่อนข้างแพงน่ะค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกว่า เป็นเรื่องที่เขาควรให้ความสำคัญมากกว่านี้ อืใช่ ม เพราะว่าถ้าพูดถึงคือแบบขนาดมานั่งคุยกันน่ะ ยังรู้สึกได้อยู่เลยว่า มันก็ยัง หมายถึงว่าพอเหมยพูดถึง มันก็ยังมีความกระทบใจอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันเนาะ ใช่ อืๆ คือแบบจม ำไม่เคยลืม อืม อันนี้แบบนอกเรื่องนิดหนึ่ง แล้วสมมุติว่า ไถ้าในอดนา้ คต ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ย แบบหมายถึงว่า ในอนาคตเราจะต้องไปนู่นไปนี่อะ มันทำให้เหมยมีความกังวลไหม? หมายถึงว่า สถานการณ์นั้นน่ะ มันทำให้เกิดแบบความ panic หรืออะไรขึ้นมาไหม? มันทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องแบบ recheck ทุก ๆ ครั้งเวลาที่เราจะไปไหนมาไหน เราต้องแบบ คือเรารู้สึกว่าเรื่องเงินมันสำคัญกับชีวิตเรามากเนาะ ด้วยความเป็นนักศึกษาที่เราต้องขอเงินพ่อแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าแบบเราคำนวณเงิน แล้วเงินมันแบบว่าไม่พอ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเริ่มมีความเดือดร้อนของเราแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลย จากเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะค่ะ มันทำให้เรา panic กับทุกครั้งที่เราจะต้องวางแผนการเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่น อะไรอย่างเงี้ย ว่าต้องใช้เงินเท่าไร จะต้องเผื่อเงินไปประมาณไหน เพื่อให้แบบว่า อย่างน้อยก็มีเงินสำรองฉุกเฉินในกรณีที่แบบมันเกิดเหตุไม่คาดคิดจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็คือแบบ ก็ทำให้แบบว่ารอบคอบมากขึ้นเนาะ อันนี้เดี๋ยวแบบเผื่อนะคะ ถ้าใครมีคำถามแบบ Q&A อะไร ก็สามารถแบบทักเข้ามาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวจะแบบ ขอคุยกับเหมยต่ออีกสักหน่อย แล้วถ้าแบบนี้ แบบเราจะปิดท้ายประมาณหนึ่งระหว่างรอ Q&A เผื่อว่าใครมีคำถาม ก็คือ แล้วถ้าสมมุติว่า ในมุมเนี้ยเหมยคิดว่าแบบ ถ้าคำแนะนำแล้วกันสำหรับแบบ โอ้โฮ บางคนคือฟังแล้วเขาอาจจะแบบกังวลน่ะ ซึ่ง เปอร์เซ็นต์มันอาจจะไม่ได้เกิดแบบนี้ทุกเคส หรือมันอาจจะเป็นความอะไรหลาย ๆ อย่างที่สมมุติเขาอาจจะบังเอิญแบบไม่ได้พลาดบ่อย ๆ แล้วบังเอิญพลาด หรือเกิดอะไรอย่างเงี้ย มีคำแนะนำอะไรบ้างไหม? ก็คำแนะนำก็เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เนาะว่า เราต้องดูก่อนว่า เมื่อเราปล่อยให้แบบว่าเอเจนซีจัดการน่ะ หลังจากนั้นน่ะ พอเอเจนซีเขาจัดการ เขาให้รายละเอียดอะไรมาอะค่ะ ก็ควรที่จะเช็กดูอีกสักครั้งหนึ่งว่า ที่เรียนใช่ที่ที่เราไปไหม ระยะเวลาถูกต้องหรือเปล่า แล้วบัดเจตที่เราควรเตรียมไปแค่ไหน อย่างเช่นแบบว่า ถ้าน้อง ๆ ไป น้องที่อายุต่ำกว่า 18 ปีอะค่ะ ไปเรียน เงี้ยค่ะ ก็ต้องดูด้วยเนาะว่า โฮสต์ที่เราไปอยู่เนี่ย
เขาอายุช่วงประมาณไหนโอเคกับเราขนาดไหนอะไรที่เราต้องแบบว่าต้องรู้ไหมก่อนควรไปคือถ้าทำความรู้จักกับโฮสต์ไปก่อนก็น่าจะดีแต่เราไม่แน่ใจว่าในส่วนของเรียนภาษามันจะมีแบบว่าให้เราคุยกับโฮสต์ก่อนไหมหรือว่าให้เราไปเจอหน้างานเหมือนที่เหมยเจออะไรเงี้ยค่ะโอเคก็ใช่คือแบบเอาง่ายๆว่าคำแนะนำแบบบางทีมันเหมือนกับ เราอาจจะป้องกันอะไรอย่างนี้ไม่ได้100%ในส่วนของคนอื่น แต่ในส่วนของเราสามารถรีเช็คแล้วก็ตรวจดูนู่นนี่นั่นอะไรให้มันชัดเจนได้แบบนี้ ใช่ เนาะ ใช่โอค่ะ เค ขอบคุณมากๆ มีหนึ่งคำถาม มีคนบอกว่าสงสัยเล็กๆ ค่ะ ที่โดนนี่คือคนที่ไปทริปเดียวกันโดนด้วยหรือเปล่าหรือว่าจังหวะแบบหวยลงที่เหมยคนเดียว เออคือเรื่องเรียนเรื่องค่าที่พักคือคนที่ไปด้วยกันแล้วเรียนที่เดียวกันโดนกันหมดเลย แรใช่ งแต่เหมือนกับว่าจำนวนมันน้อยอะประมาณ2-3คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าแบบเราก็เหมือนเขาจัดการให้เราก็ไม่ได้เอามาแบบทำให้มันเป็นปัญหาใหญ่มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ถ้าใครถามว่าให้แนะนำไหมเราก็จะแบบพูดเรื่องราวที่เราเจอไปแล้วก็ให้เขาไปตัดสินใจเอาเองว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อือืมมแต่พอเป็นแบบนี้มันก็พูดยากนิดนึงเนาะหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าในความรู้สึกเหมยมันอาจจะแบบว่าบางทีคนสมมติคนเราทำผิดพลาดหรืออะไรมันอาจจะพอให้อภัยกันได้แต่พอมันแบบ2 คน 3 คนแล้วมันก็ทั้งค่าเรียนด้วยถูกปะคือมันใช่ คือโดนแบบ มันไม่ได้อยู่ดีๆแบบแค่วันสุดท้ายอะแต่มันคือแบบค่าเรียนก็จ่ายช้าเหมือนมันต้องพะวงมาตลอดเวลาเลยอะเขาวงมาแบบทั้งตลอดเวลาแล้วใช่แล้วปิดท้ายด้วยแบบอ้าวเกือบโดนไล่ออกอะไรเงี้ย เออใช่ใช่แต่อย่าแล้วก็งของเราบังเอิญว่าโค้ชก็ไม่ดีอีกอืมเราเจอเคสที่แบบว่าโฮสต์อายุห่างกับเรามากๆเหมือนแบบเป็นรุ่นคุณตาคุณยายเราอะค่ะประมาณ60-70อะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเป็นแบบมนุษย์ป้านิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าความจู้จี้จุกจิกเขาก็จะมีแล้วก็ด้วยสไตล์ของเขาก็จะเป็นคู่ที่แบบพูดตรงๆให้เราฟังเลยว่าอะไรที่เราต้องเข้าใจต้องทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ว่าช่วงวัยมันต่างกันเนาะเราก็เลยเหมือนไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้แบบปรับปรับความเข้าใจกันหรือจูนเข้ากันมากนักอะค่ะเราจะเจอโฮสต์แค่เฉพาะตอนแบบว่ากินข้าวเย็นก็จะแบบถามว่าวันนี้ไปทำอะไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็แยกย้ายเข้าไปห้องส่วนตัวแล้วโฮสต์ก็ไปที่ส่วนตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเข้าใจใช่โอเคคุณทิพรัตน์นะคะบอกว่าขอบคุณค่ะเซ็งไปเลยเหมือนกันนะคะอย่างนี้ถ้าใช้บริการกับเขาอีกเหมือนแบบเผลอๆไม่ใช่แค่บริการกับเขาแหละตอนนี้เหมือนแบบ มีความกลัวฝังใจไปแล้วก็คือหลังจากนี้อาจจะต้องแบบเช็คให้ดีใชๆแต่่ว่า ๆต้องดูให้ดีๆก่อนอะไรอย่างงี้ อืมเข้าใจเลยอ่ะขอบคุณเหมยมากๆเลยที่แบบมาแชร์ประสบการณ์เพราะว่าบางทีคือแบบอย่างสมมติแอสแบบแบ็คคอมอะไรเงี้ยเราก็คือเราโอเพนในการที่จะหาโฮสต์ให้กับเด็กๆเหมือนกันแต่ว่าพอเป็นแบบลูกค้าส่วนมากอาจจะเป็นแบบปอตรีปอโทอะไรเงี้ยหลายๆคนเขาก็จะแบบว่าไม่ได้เลือกชอยที่เป็นโฮสต์อย่างเงี้ยบางทีก็ไม่รู้อะไรแบบนี้เหมือนกันหรือบางครั้งเราเข้าใจว่าแม้กระทั่งการที่เราดีลกับเอเจนต์ที่อังกฤษเองอะเอเจนต์อังกฤษจะชอบทำอะไรพลาดแบบเนี้ยแล้วมันก็จะมากระทบลูกค้าเราเหมือนกัน แล้วบางทีเราก็จะต้องแบบเหมือนเราก็จะต้องมีความอธิบายเหมือนกันว่าเฮ้ยบ้านมันไม่ใช่ความผิดเราแต่แบบเดี๋ยวเราจะช่วยแก้ให้เต็มที่นะอะไรแบบเนี้ยแต่ก็เข้าใจเลยอะว่าพอเป็นใครแบบเจอแบบนี้ก็เซ็งทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นคือโอเคขอบคุณเหมยมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แลปอัพอีกนิดนึงละกันว่าคำแนะนำของเหมยก็คือแบบตรวจดูให้เรียบร้อยเนาะให้มั่นใจว่าแบบโอเคแบบรายละเอียดทั้งหมดมันถูกไหมอะไรเงี้ยก็ไว้ใจใครก็อาจจะรีเช็คสักหน่อยนึง เพิ่มเติมใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเราชอบคือเรื่องโฮสต์ซึ่งอันเนี้ยเราคิดว่าแบบไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะถ้าเราจะต้องแบบไปอยู่กับคนอื่นหรือแชร์อะไรเงี้ยถ้าพอที่จะดูได้ก็อาจจะดีกว่าใช่ไหมใช่ใช่โอเควันนี้ก็ขอบคุณเหมยมากๆเลยที่มาแชร์น่ารักจังอันนี้ก็เป็นแบบขอบคุณประสบการณ์ดีๆนะคะบายบาย thank บ๊ายบา you ยบายบายค่ะค่ขอบคุณะมากๆโอเค สำหรับ EP ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบ EP ที่4ก็คือเป็นแจ๋วไหว้สายกับของเพื่อนเทวดาอยากรู้เลยอาอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับพี่อีฟต่อในอาทิตย์หน้านะคะแบบจะมาดูกันว่าแจ๋วไหว้สายกับของเพื่อนเทวดานี่มันยังไงเหมือนแบบเหมือนนางซินหรือเปล่าแล้วการที่แบบอยู่กับ Flat Share แล้วเ
พื่อนบ้านไม่ช่วยกันดูแลมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวเราจะแบบเขยิบไปในอีกสถานการณ์แบบหนึ่งวันนี้เรามาเจอแบบความโฮสต์เนาะก่อนหน้านี้เราก็มีเจอแบบ Student at Com ไปแล้วก็จะทำให้เห็นความหลากหลาย ซึ่งขอย้ำอีกทีนะคะว่าในประสบการณ์ Suffer อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เจอ เราแค่อยากเอามุมมองพวกเนี้ยมาแชร์ให้ฟังเฉยๆ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบคนหลากหลายที่แบบเหมือนติดต่อหลายๆคนมาคุยกันเฉยๆเนาะว่าแบบมีประสบการณ์อะไรที่มาแบ่งกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะซึ่งทั้งหมดไม่ได้บางคนก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Backcom หรอกแต่คือเราแค่รู้สึกว่าเป็น information ที่หลายคนรู้ไว้ก็จะได้เผื่อป้องกันไว้หรือว่าจะได้แบบเริ่มเข้าใจตลาดเรื่องของที่พักหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่อังกฤษได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ทีนี้ก็ฝากติดตาม EP ที่4นะคะด้วยในอาทิตย์หน้าแล้วก็ถ้าใครอยากย้อนดู EP ก่อนหน้านี้1-3 EP นี้ด้วยนะคะก็คือแบบ1กับ2อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะไปดูได้ที่ยูทูบนะคะยูทูบเอ่อของ Backcom นะคะแล้วก็เฟซบุ๊กก็ได้ประมาณนี้โอ๊ยขอบคุณค่ะน้องอุบลรัตน์น่ารักมากเลย ประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนแบบว่าแฮปปีในทุกๆอย่างในทุกๆการเดินทางนะคะรวมถึงการหาที่พักด้วยแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบไม่อยากเจอประสบการณ์อะไรแบบนี้หรือบางทีก็คือแบบจริงๆหลายๆครั้งมันยากเหมือนกันที่จะเลี่ยงเนาะแบบการทำงานกับเอเจนต์ที่อังกฤษเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทาง Backcom เองก็พยายามที่จะแบบช่วยดูแลตรงนี้ให้ได้มากที่สุด แล้วเราก็พยายามที่จะแบบอย่างน้อยๆคืออันไหนที่พอป้องกันได้เราจะช่วยป้องกันอันไหนที่แบบมันป้องกันไม่ได้จริงๆเราก็จะช่วย recheck ช่วยแก้ช่วยหาทางออกกันไปแบบไม่ให้แต่ละคนรู้สึกโดดเดี่ยวเนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้นะคะฝากด้วยนะคะติดตาม Backcom ได้หรือว่าไปอ่านคอนเทนต์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการอยู่ที่อังกฤษนะคะได้ที่ backcom.co.uk แล้วก็ LINE Official นะคะถ้ามีอะไรก็สามารถทักมาคุยได้ที่ @backcomuk นะคะแล้วก็เฟซบุ๊ก backcomuk.th นะคะอันนี้จะเป็นภาษาไทยส่วนใครมีเพื่อนต่างชาติก็ .en นะคะเป็นภาษาอังกฤษได้เลยแล้วก็ตามไอจีได้เริ่มมี Reel เริ่มมีอะไรแล้วแล้วก็เดี๋ยว TikTok น่าจะมาเร็วๆนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องที่พักหรือว่าแบบนึกถึงเรื่องการหาที่พักก็อยากให้นึกถึง Backcom นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะงั้นเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ